นึกว่าแกจะไม่กลับบ้านซะอีกปิดเทอมปีที่แล้วไม่กลับทำไมปีนี้ถึงกลับมาล่ะก็อยากจะกลับมาดูผัวใหม่ของแม่ด้วยได้ยินข่าวว่าสมกันยังกับกิ่งทองใบหยกก็กูชอบของกูว่าแต่มึงเถอะเมื่อไหร่จะเรียนจบเมื่อไหร่จะหาเงินให้กูใช้แม่ส่งผมเรียนนะก็ไม่ผมต้องส่งตัวเองเรียนผมต้องทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแม่มีผัวใหม่ก็ให้ผัวเลี้ยงสิปากดีนะเองปีกกล้าขาแข็งแล้วนี่แม่ก็เพลาๆเรื่องดื่มไว้บ้างก็ดีนะดื่มเป็นลิซึมอยู่แล้วไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอมึงไม่ต้องมาพูดมากมึงจะไปไหนก็ไปกูรำคาญหานไอ้หานโว้ยไอ้ผัวเฮงซวยวันๆไม่ทำอะไรหายหัวไปไหนของมันวะโอ้ยแม่เสียงดังรำคาญมึงก็อีกคนจะไปไหนก็ไปบรรยากาศยามเย็นเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความมืดสลัวลมพัดเอื่อยพากลิ่นไอดินและสาบหญ้าโชยมาตองก้าวเดินแยกจากกลุ่มเพื่อนกลับมายังบ้านไม้หลังเก่าที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความเงียบสงัดของพงหญ้ามีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ร้องระงมเขากวาดสายตาผ่านความมืดก่อนจะชะงักฝีเท้าลงเมื่อเห็นร่างหนาเตอะของชายคนหนึ่งนอนทอดกายอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านเผชิญหน้ากับเหยื่อในเงามืดร่างนั้นนอนหงายหายใจเข้าออกเป็นจังหวะหนักหน่วงกลิ่นเหล้าขาวจางๆผสมกับกลิ่นเหงื่อใครของชายชะกันที่ทำงานหนักมาทั้งวันลอยมาเตะจมูกตองก้าวชายคนนี้คือผัวใหม่แม่ที่เขาได้ยินแต่ชื่อมานานแต่ไม่เคยได้พินิจพิจารณาใกล้ๆแบบนี้มาก่อนตองก้าวค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปหาแคร่ไม้ไผ่อย่างเงียบเชียบราวกับเสือที่กำลังย่องตะครุบเหยื่อสายตาที่เคยเรียบเฉยเริ่มวาวโรดด้วยความปรารถนาที่ซ่อนลึกทำไมผัวแม่ถึงได้ถูกใจกูขนาดนี้วะเขารำพึงในใจพลางพินิจมองกล้ามแขนเป็นมัดๆและแผงอกกำยำที่กระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะหายใจผิวสีครามแดดนั้นดูดิบเถื่อนและทรงพลังจนตรงก้าวเผลอเลียวริมฝีปากที่แห้งผากสัมผัสที่สั่นสะท้านมือของตรงก้าวสั่นระริกไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะความตื่นเต้นที่พุ่งพล่านเขาค่อยๆเอื้อมมือไปสัมผัสที่โหนกแก้มสักๆของชายรุ่นพี่นิ้วเรียวไหลไปตามไรหนวดเขียวครึ้มอย่างเบามือสัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความโหยหาและความกระหายที่ถูกกดทับไว้มานานเขาก้มลงไปกระซิบชิดใบหูของคนที่กำลังหลับไหลลมหายใจอุ่นๆของตองก้าวเป่ารดต้นคอหนาจนร่างบนแคร่เผลอครางอืออาในลำคอถ้าพี่ไม่ใช่ผัวแม่นะผมคงไม่ปล่อยให้พี่นอนหนาวอยู่บนแคร่นี้คนเดียวหรอกตองก้าวขยับยิ้มที่มุมปากสายตาโลมเลียไปทั่วร่างกำยำนั้นอย่างถือกำสิทธิ์เขาลดเสียงลงจนเป็นเสียงกระซิบที่ดูอันตรายและมีเล่ห์ในเพิ่งเห็นตัวจริงชัดๆก็คราวนี้หุ่นแบบนี้หน้าตาแบบนี้บอกเลยว่าสเปคผมชัดๆอย่าให้ผมเห็นพี่เมาพับหลับไม่รู้เรื่องแบบนี้เป็นรอบที่2นะผมเตือนไว้ก่อนเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะแกล้งกดปลายนิ้วลงบนอกแกล่งเบาๆพี่เคยได้ยินไหมคำว่าพรากน้ำน่ะมันเป็นยังไงถ้าคราวหน้าพี่มานอนทอดร่างล่อตะเข้แบบนี้อีกผมสัญญาเลยว่าผมจะไม่แค่ลูบคลำแน่ๆแต่ผมจะพรากน้ำพี่ให้เกลี้ยงตัวเลยคอยดูความลับใต้เงาจันทร์คำพูดสองแง่สองง่ามนั้นถูกทิ้งไว้ในความเงียบตองก้าวจ้องมองใบหน้าคมเข้มนั้นเป็นครั้งสุดท้ายด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยเล่ห์ในและความพึงพอใจก่อนจะหยัดกายลุกขึ้นยืนตรงสลัดความฟุ้งซ่านออกไปชั่วคราวเขาเดินเข้าบ้านไปโดยไม่หันกลับมามองอีกทิ้งให้ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อเลี้ยงนอนฝันหวานหรือฝันร้ายอยู่บนแคร่ไม้ไผ่โดยหารู้ไม่ว่าลูกเลี้ยงคนนี้ได้หมายตาเขาเอาไว้ในฐานะเหยื่ออันโอชะเสียแล้วคืนนี้แค่บทนำแต่เกมจริงๆมันเพิ่งจะเริ่มต่างหากแสงจันทร์รำไรพยายามสอดส่องผ่านใบกล้วยที่กางกั้นบรรยากาศรอบกายเงียบงัดมีเพียงเสียงลมพัดใบกล้วยเสียดสีกันดังแกรกกราก
ชวนให้ใจสั่นตองก้าวหยุดยืนนิ่งลมหายใจเริ่มติดขัดเมื่อสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือร่างกำยำของน้าหารพ่อเลี้ยงหนุ่มที่กำลังหลับไหลไม่ได้สติอยู่ท่ามกลางดงกล้วยอันมืดมิดการเผชิญหน้าที่โชคชะตากำหนดตองก้าวยืนมองภาพนั้นด้วยสายตาที่ลุกโชนความเงียบของป่ากล้วยยิ่งทำให้เสียงหัวใจของเขาเต้นโครมครามจนแทบจะทะลุออกมานอกอกเขาค่อยๆสุดกายลงนั่งข้างๆร่างที่นอนทอดกายอยู่อย่างไร้ทางสู้นาหารเราเจอกันครั้งที่2แล้วนะตองก้าวพึมพำด้วยน้ำเสียงพร่าสั่นจำคำที่ผมเคยเตือนไว้ที่แคร่หน้าบ้านได้ไหมผมบอกแล้วว่าอย่าให้มีรอบ2เขากวาดสายตาสำรวจร่างกายหนาแน่นนั้นอย่างละเอียดราวกับจะบันทึกทุกตารางนิ้วไว้ในความทรงจำตั้งแต่ไรหนวดเคราที่ขับให้ใบหน้าดูดิบเถื่อนไปจนถึงแผงอกกว้างที่สะท้อนแสงจันทร์รำไรลอนกล้ามหน้าท้องที่เรียงตัวสวยงามนั้นดึงดูดให้เขายื่นมือที่สั่นเทาไปสัมผัสเบาๆเปิดฉากกามเทพในเงามืดตองก้าวขยับยิ้มที่มุมปากเป็นยิ้มที่มีทั้งความเจ้าเล่ห์และความโหยหาเขาจัดการจัดแจงท่าทางของนาหารให้กลับมานอนในท่าที่สบายที่สุดเพื่อที่บทเรียนหลังจากนี้จะได้ราบรื่นไร้อุปสรรคนาหารผมไม่รู้นะว่าตื่นมาน้าจะจำเรื่องคืนนี้ได้ไหมเขาโน้มตัวลงไปกระซิบชิดริมฝีปากหนากลิ่นเหล้าจางๆผสมกับกลิ่นกายชายชาตรีทำเอาตองก้าวแทบคลั่งแต่คืนนี้ผมจะพาน้าไปขึ้นสวรรค์จะทำให้น้ามีความสุขที่สุดจนลืมเมียที่บ้านไปเลยมือเรียวค่อยๆบรรจงถอดเสื้อกล้ามสีขาวที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อของพ่อเลี้ยงออกเผยให้เห็นผิวเข้มละเอียดที่เต็มไปด้วยพลังงานตองก้าวหลับตาพริ้มสูดดมกลิ่นอายความเป็นชายที่รุนแรงและเย้ายวนใจก่อนจะเริ่มใช้ริมฝีปากลากไล้จากซอกคอหนาลงมายังยอดอกและเลื่อยต่ำลงไปตามแนวกล้ามท้องอย่างเชื่องช้าและหนักแน่นความลับกลางดงกล้วยเมื่อมาถึงขอบกางเกงยีนที่เปรอะเปื้อนตองก้าวไม่รอช้าที่จะจัดการกับพันธนาการชิ้นสุดท้ายท่ามกลางความรกทึบของป่าอเมซอนที่เขากำลังบุกเบิกความตื่นเต้นทวีคูณขึ้นทุกขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงความร้อนแรงที่ซ่อนอยู่ข้างในหอมเหลือเกินนาหารเขาครางในลำคอเมื่อสิ่งที่เขาเฝ้าฝันถึงปรากฏแก่สายตาอย่างท้าทายในความมืดที่มีเพียงเสียงแมลงเป็นพยานต่อก้าวเริ่มบรรเลงบทเพลงแห่งความปรารถนาอย่างละเมียดละไมเขาใช้ทั้งความแอ่นโยนและความเร่าร้อนเข้าจู่โจมร่างที่ไร้สติสลับกับการกระซิบเรียกชื่อนาหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกสัมผัสคือการแก้แค้นและรางวัลในเวลาเดียวกันเขาตั้งใจจะพรากน้ำจากชายคนนี้ให้หมดสิ้นสมกับที่เคยประกาศไว้โดยไม่สนว่าคนตรงหน้าจะรับรู้หรือไม่เพราะสำหรับตองก้าวแล้วคืนนี้คือความสุขสมบูรณ์แบบที่เขาเป็นผู้คุมเกมเพียงคนเดียวแสงแดดเช้าสาดส่องลอดฝาบ้านไม้สะท้อนลงบนสำรับกับข้าวตองก้าวนั่งละเลียดข้าวสวยร้อนๆพลางนึกถึงบทรักอันดุเดือดกลางดงกล้วยเมื่อคืนรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นบนใบหน้าขณะที่เขานึกถึงสัมผัสที่เพิ่งผ่านพ้นไปความลับที่สุกงอมให้นาหาเอ้ยเมื่อคืนนี้กูละสะใจจริงๆพรากไป2ตองก้าวพึมพำกับตัวเองสายตาเหม่อลอยนึกถึงภาพร่างกำยำที่เขาบุกเบิกไปเมื่อคืนแม่ไปสรรหามาจากไหนวะมโหฬารงานสร้างขนาดนั้นเขาตักข้าวเข้าปากพลางตั้งคำถามในใจว่าป่านนี้นาหารจะเป็นอย่างไรจะยังนอนหนาวสั่นอยู่กลางดงกล้วยหรือคลานกลับบ้านไปแล้วแต่ความสงสัยก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อเสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเข้ามาในห้องครัวพร้อมกับเงาร่างสูงใหญ่ที่ทาบทับลงบนโต๊ะอาหารกินข้าวอร่อยไหมคุณลูกชายของพ่อเลี้ยงน้ำเสียงทุ้มต่ำและแหบพร่าของนาหารทำเอาตองก้าวถึงกับสะดุ้งจนสำลักข้าวก็อร่อยดีครับนาหารกินด้วยกันไหมตองก้าวฝืนยิ้มหน้าเจือนๆหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองเพลงกลัวว่าสิ่งที่ทำลงไปจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
นาหารไม่ได้ตอบแต่กลับเดินมาหยุดอยู่ข้างหลังมือหนาที่หยาบกร้านจากการทำงานหนักวางลงบนไหล่บางของตองเก้าก่อนจะก้มลงกระซิบชิกใบหูจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆแล้วของอร่อยเมื่อคืนน่ะกินอิ่มไหมตองเก้าหน้าซีดเผือกโฉนในมือแทบหลวงกินอะไรครับน้าผมไม่เห็นเข้าใจเลยผมไปนอนตั้งแต่หัวค่ำนาหารเค้นหัวเราะในลำโพงคิ้วขมวดจงลึกเข้าไปในดวงตาที่สั่นไหวของตองเก้าอย่าคิดนะวันน้าไม่รู้ว่าเองทำอะไรไว้บ้างในป่ากล้วยข้าน่ะรู้ตัวตั้งแต่เองก้มลงมากระซิบที่ข้างหูแล้วนี่น้ารู้วะตองเก้าอุทานเสียงหลง รู้สิข้าทำเป็นเมาไม่รู้สึกตัวเพราะอยากรู้ว่าเองจะกล้าทำอะไรข้าบ้างตอนแรกนึกว่าจะเป็นลูกกตัญญูแบกพ่อเลี้ยงกลับบ้านที่ไหนได้เองกลับทำบทเรียนที่ข้าคาดไม่ถึงและบอกเลยนะว่าข้าประทับใจฝีมือเองมากสายตาของนาหารเปลี่ยนจากดุดันเป็นเพลวพราวด้วยเล่ห์ในข้อตกลงขัดดอกตองเก้าอึกอักพูดอะไรไม่ออกความลับที่คิดว่าปกปิดไว้กลับถูกเจ้าของร่างล่วงรู้ทุกอย่างเองไม่ต้องกลัวไปหรอกข้าไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ของแกหรอกแต่ข้ามีข้อแม้นาหารเว้นจังหวะพลางลูบไล้หัวไหล่ตองเก้าเบาๆเองต้องมาหาข้าทุกคืนมาทำให้ข้าเหมือนที่เองทำในป่ากล้วยน้าจะบ้าเหรอแล้วแม่ล่ะ แม่แกติดเงินข้าอยู่หลายหมื่นที่ข้ามาอยู่ที่นี่ก็แค่มาคุมหนี้ให้แม่แกปรนนิบัติเรื่องข้าวปลาอาหารเท่านั้นเรื่องบนเตียงข้ากับแม่แกไม่เคยมีอะไรกันเรานอนแยกห้องกันเองก็น่าจะเห็นนาหารเผยความจริงที่ทำให้ตองเก้าถึงกับอึ้งคืนนี้4 ทุ่มตรงหลังจากแม่แกหลับข้าจะรออยู่ที่ห้องอย่าให้ข้าต้องรอนานล่ะเพราะบทเรียนเมื่อคืนมันยังค้างคาข้าอยากจะรู้ว่าถ้าเองทำตอนข้าตื่นอยู่มันจะเด็ดเหมือนตอนข้าหลับไหมพูดจบนาหารก็ตบไหล่ตองเก้าเบาๆก่อนจะเดินออกจากครัวไปด้วยท่าทางผาเผยทิ้งให้ตองเก้ายืนงงอยู่ริมหน้าต่างมองออกไปทางดงกล้วยที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี่มันอะไรกันวะเนี่ยดูไปดูมากูก็เหมือนไปขัดดอกให้แม่ซะงั้นตองเก้าพึมพำพลางเรียริมฝีปากเบาๆแต่ก็นะดอกเบี้ยมโหฬารขนาดนี้ขัดให้ทั้งคืนก็ยังไหวตองเก้ายิ้มที่มุมปากที่ฉันเรียกเธอมาไม่มีอะไรมากหรอกแค่อยากจะบอกว่าไอ้ลูกชายของเธอช่วงที่มันปิดเทอมนี้ฉันจะให้มันมาช่วยงานกับฉันหน่อยเอ็งจะว่ายังไงพี่หานจะใช้งานลูกชายของฉันเหรอมันจะต้องมีค่าตอบแทนนะสำหรับฉันแล้วฉันไม่ใช้คุณฟรีๆหรอกงานที่ฉันจะมอบหมายให้มันทำถ้ามันทำสำเร็จและทำให้ฉันพอใจเงินที่เธอยืมฉันไปฉันจะลดทั้งต้นทั้งดอกให้จนกว่าจะหมดดีเป็นข้อเสนอที่ดี เดี๋ยวฉันจะไปบอกมันให้ ว่าไงแม่มีอะไรหรือเปล่า วันๆเองไม่มีงานทำหรือไง ดีละ ฉันจะให้เองไปช่วยงานพี่หานพี่ฮันมาคุยกับฉันละเขาขอเองไปช่วยงานเขา งานอะไรแม่ ฉันจะไปรู้ได้ไง แต่เขาก็บอกกันนี่ที่ได้กลับ ว่าเองเคยทำละทำได้ดีด้วยทำให้เขาพอใจเขาชอบงานที่เองทำฉันก็รู้แค่นี้แหละ เองก็ไปทำเหมือนที่เองเคยทำนั่นแหละ ก็บอกแม่อย่างนั้นหรอ ก็สิวะว่าจะทำอะไรวะแล้วเองเคยไปทำเมื่อแต่เมื่อไหร่ โอ้เขาบอกอย่างนั้นหรอแม่ไม่ต้องรู้หรอกก็งานทั่วๆไปนั่นแหละเคยทำแค่ครั้งเดียวเองจะติดใจอะไรนักหนา เองว่าอะไรนะ เปล่าไม่มีอะไรหรอกไม่เอาไปเถอะผมจะนอน ภายในห้องนอนไม้ที่ปิดมิดชิดแสงตะเกียงน้ำมันวาววับวับแวมสาดกระทบใบหน้าของทั้งสองคนบรรยากาศอบอวลไปด้วยความอึดอัดที่แฝงไปด้วยความกระสันอยากที่ยากจะถอนตัวเดิมพันที่เร่าร้อนในที่สุดก็มานะเองข้ารอเองตั้งนานมาสาย15 นาทีแม่เองบอกเองแล้วใช่ไหมนาหารเอ่ยเสียงเรียบแต่สายตากลับโลมเลียไปตามร่างกายของตองเก้าอย่างไม่ปิดบังใช่ครับแล้วนี่นาหารกินข้าวอะไรยังครับ
ต้องก้าวถามด้วยน้ำเสียงกังวลเล็กๆ แต่แววตากลับสั่นระริกด้วยความตื่นเต้นเอี่ยมใหม่กินมาแล้วทำไมเองถามแบบนั้นนาหารขมวดคิ้วจ้องมองกลับเรากับจะอ่านใจลูกเลี้ยงตัวแสบเปล่าครับ ในเมื่อนาขานมีงานให้ผมทำผมก็จะทำให้ดีที่สุดถึงแม้ว่างานนั้นมันจะหนักหนาไปหน่อยก็ตามผมรับรองได้เลยว่านาขานไม่มีเวลาแม้แต่จะกินข้าวหรือกินน้ำด้วยซ้ำป่องก้าวทิ้งท้ายด้วยรอยยิ้มที่มีเล่ห์ในพลางปลดกระดุมเสื้อตัวนอกออกช้าๆมิตูพูดเยอะเองรู้ดีข้ารู้ว่าสิ่งที่เองต้องการคืออะไรและข้าก็มีให้เยอะสิด้วยสิไม่รู้ว่าเองจะรับไหวหรือเปล่านาหารขยับกายบนเตียงไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดอาร์ตสายตาท้าทายนั้นเข้มข้นขึ้นจนแทบจะเผาไหม้อีกฝ่ายศึกเสือ2 ตัวในหูมืดไหวไม่ไหวก็คอยดูแล้วกันสิ่งที่ผมต้องการมันเยอะกว่าที่นาคิดผมรับลงได้เลยว่าน่าจะลืมผมไม่ลงเลยละต้องก้าวตอบโต้กลับด้วยน้ำเสียงกระเซาแฝงความทะลึ่งซุกซนอย่างคนที่ถือไพ่เหนือกว่าดีเอ็งพูดอย่างนี้ข้าชอบ ดีมาก ว่าแต่ตัวเอ็งพร้อมหรือยังล่ะ แรงปรารถนาในแววตาของนาหารปะทุออกมาอย่างรุนแรงราวกับเขื่อนที่กำลังจะพังทลายผมพร้อมตั้งแต่ผมเดินเข้ามาแล้วว่าแต่นาหารเถอะพร้อมจะสู้กับผมหรือยังสิ้นคำท้าทายทั้งห้องก็พลันเงียบสนิทเพียงอึดใจก่อนที่เสือ2 ตัวจะโจรเข้าหากันอย่างบ้าคลั่งนาหารคว้าตัวตองก้าวเข้ามากอดรัดด้วยวงแขนกำยำกลิ่นกายชายที่หอมฉุนทำเอาตองก้าวสติหลุดลอยทั้งคู่สู้รัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่บนที่นอนเก่าๆที่สั่นคลอนตามแรงอารมณ์รุ่งอรุณแห่งความลับการต่อสู้ในคืนนี้ไม่ได้มีแค่ความใคร่แต่มันคือการแลกเปลี่ยนสิ่งที่ทั้งคู่โหยหามานานแสนนานตองก้าวปรนเปรนาหารด้วยความชำนาญและแพรวพราวในขณะที่นาหารก็ตอบสนองด้วยความดุดันและแข็งกร้าวสมเป็นชายชาตรีเสียงลมหายใจหอบถี่สลับกับเสียงครางกระเสาดังระงมอยู่ภายในห้องไม้สี่เหลี่ยมความร้อนแรงนั้นแผ่ซ่านจนลืมสิ่งทุกอย่างรอบกายไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินหรือแม้แต่ความจริงที่ว่าคนตรงหน้าคือใครต่างฝ่ายต่างจมดิ่งลงไปในวังวนของกามารมณ์ที่ยิ่งถลำลึกก็ยิ่งถอนตัวไม่ขึ้นการต่อสู้ที่ไร้ผู้แพ้ผู้ชนะดำเนินต่อไปอย่างยาวนานผ่านพ้นช่วงเวลาเที่ยงคืนจนเข้าสู่เช้าวันใหม่โดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าแสงสีทองของรุ่งอรุณที่โขบฟ้านั้นกำลังจะเผยความลับที่พวกเขาแอบซ่อนไว้ให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งในทุกๆคืนต่อจากนี้แสงแดดอุ่นๆยามเช้าที่สาดลอดรอยแตกของฝาบ้านไม้ไม่ได้ทำให้บรรยากาศในห้องดูสว่างไสวเพียงอย่างเดียวแต่มันยังเผยให้เห็นร่องรอยของศึกรักที่ดุเดือดจนลืมวันลืมคืนตองก้าวซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดหนาแน่นของหาญชายกลิ่นอายความเป็นชายที่ยังอบอวลอยู่บนผิวสัมผัสทำเอาเขารู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในฝันที่ไม่อยากตื่นความในภายใต้รอยยิ้มเมื่อหาญชายเริ่มขยับกายกำยำตองก้าวก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นสายตา2 คู่ประสานกันในระยะประชิดรอยยิ้มที่ส่งให้กันในเช้านี้ไม่ใช่แค่รอยยิ้มของพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงแต่มันคือรอยยิ้มของคู่ขาที่เพิ่งผ่านสมรภูมิรบอันเร่าร้อนมาด้วยกันตื่นแล้ววะหิวไหมอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวออกไปกินข้าวด้วยกันนะหาญชายรัวคำถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนลงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดแต่แววตากลับแฝงไปด้วยความหมายบางอย่างที่รู้กันเพียง2 คนตามใจหน้าหาญเลยครับผมยังไงก็ได้ตองก้าวตอบพลางขยับตัวลุกขึ้นนั่งเผยให้เห็นรอยจางๆที่ลำคอซึ่งเป็นฝีมือของคนตรงหน้านั่นเองหาญชายยิ้มที่มุมปากอย่างผู้ชนะสายตาจ้องมองลูกเลี้ยงตัวแสบที่ตอนนี้ดูนุ่มนิ่มกว่าเมื่อคืนเป็นกองจะให้น้าเรียกเราว่าอะไรดีเรียกตองก้าวแล้วกันนะพันธสัญญาในห้องน้ำงั้นผมไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเจอกันหน้าบ้านนะครับตองก้าวเอ่ยตัดบทพลางคว้าผ้าขาวม้ามาพาดบ่าเตรียมจะเดินออกจากห้องด้วยท่าทางเก้ๆกังๆเพราะความล้าที่สะสมมาจากเมื่อคืนแต่ก่อนจะพ้นประตูนาหารกลับส่งสายตาไล่หลังที่เต็มไปด้วยเลือดในพลางพูดกระเซาด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำรีบไปอาบเขาล่ะล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดเพราะคืนนี้ข้าอาจจะอยากกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวอีกรอบก็ได้นะ
ำพูดส่งแง่ส่งงามนั้นทำเอาตองเก้าหน้าแดงซ่านถึงใบหูเขาแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินแต่ในใจกลับเต้นรัวอย่างระงับไม่อยู่ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการขัดดอกบัดนี้มันเริ่มถลำลึกจนกลายเป็นความโหยหาที่หิวโหยกว่าเดิมต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปชำระล้างร่างกายแต่ในหัวของทั้งคู่กลับมีแต่ภาพความโมโหลานและท่วงท่าอันเร่าร้อนที่เพิ่งผ่านพ้นไปคราบความสุขที่ติดแน่นอยู่บนแผ่นไม้และในใจของคนทั้งสองกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลการเวลาผ่านไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีความลับที่เคยเริ่มต้นกลางดงกล้วยบัดนี้สุกงอมและหอมหวานยิ่งกว่าเก่าตองก้าวเรียนจบกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านชนบทเคียงข้างหาญชัยโดยที่แม่และคนรอบข้างต่างคิดว่าทั้งคู่คือพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงที่รักใคร่กลมเกลียวกันดีแต่ความจริงนั้นกลมเกลียวยิ่งกว่าที่ใครจะคาดถึงคำสารภาพกลางแสงดาวท่ามกลางลมเย็นยามค่ำคืนที่พัดหาญชัยดึงร่างของตองก้าวเข้ามากอดไว้จากทางด้านหลังอกกว้างที่ยังคงกำยำไม่เปลี่ยนตามกาลเวลาทาบสนิทกับแผ่นหลังของคนรักตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ตองก้าวมีความสุขไหมที่อยู่กับนาหาญชัยเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกพลางเกยคางไว้บนไหล่บางถามได้ก็มีความสุขสิครับใครจะเทียบเท่านาหารของผมได้ล่ะตองก้าวตอบพลางเอื้อมมือไปกุมมือหนาที่หยาบกร้านแต่แสนอบอุ่นโดยเฉพาะตอนที่น้าขยันทำงานในห้องนอนผมมีความสุขที่สุดเลยตองก้าวหยอกกลับด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ แล้วตองก้าวรักนาไหมนาหารยังคงถามต่อพลางแกล้งฝังจมูกลงบนแก้มใสของคนรักหนักๆหนึ่งทีรักสิครับจะรักนาหารคนเดียวตลอดไปจะไม่มองใครแล้วก็ของนาทั้งใหญ่ทั้งยาวขนาดนี้ใครจะไปลืมลงล่ะครับตองก้าวพูดพลางหัวเราะร่วนแฝงความทะเลนสองแน่สองงามที่รู้กันแค่2 คนคู่แท้ในคราบเสือไม่น่าเชื่อเนาะว่าเรา2 คนหน้าตาเข้มๆเถื่อนๆแบบเนี้ยจะมาเป็นคู่รักกันได้ยังไงนาหารรำพึงออกมาพลางมองใบหน้าคมเข้มของตองก้าวที่ตอนนี้ดูภูมิฐานขึ้นตามวัยทั้งสองมองหน้ากันแล้วหัวเราะออกมาพร้อมกันรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความสุขที่ล้นปรีมันคือความรักที่ไร้กฎเกณฑ์ไร้พรมแดนเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกถึงแม้ภายนอกจะดูเป็นเสือหนุ่ม2 ตัวที่ดุดันและเถื่อนถ้ำแต่ภายในห้องนอนเสือ2 ตัวนี้กลับกลายเป็นแมวขี้อ้อนที่โหยหาในรสสัมผัสของกันและกันอย่างไม่มีวันเบื่อหน้าตาเถื่อนๆแต่เอวดีแววตาคมเข้มที่มองมายามที่คุณยิ้มให้กันมันทำให้โลกของฉันสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนหนุ่มใหญ่ไว้ชะกันภูเขามาเติมเต็มบ้านที่เคยเงียบเหงาคุณคือคนของแม่แต่กลับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dawn Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีกช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ